สวัสดีค่ะหมอกัญญมลอายุรแพทย์โรคไตค่ะวันนี้หมอเล่าเรื่องว่าปัสสาวะผิดปกติยังไงถึงจะสงสัยว่าเป็นโรคไตนะคะผิดปกติของปัสสาวะค่ะก็มีหลากหลายแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นปัสสาวะเป็นฟองปัสสาวะมีสีผิดปกติมีกลิ่นผิดปกติหรือว่าการปัสสาวะบ่อยเกินไปการปัสสาวะน้อยเกินไปปริมาณมากเกินไปหรือถ้าเกิดว่าจะมีปัสสาวะเป็นฟองก็จะสงสัยว่ามีโปรตีนรั่วในปัสสาวะหรือเปล่านอกจากการมีปัสสาวะเป็นฟองแล้วอาการที่จะสงสัยว่ามีความผิดปกติในโรคที่มีปัสสาวะเป็นฟองก็คืออาจจะมีอาการบวมร่วมด้วยโดยบวมก็จะเป็นบวมที่เปลือกตาบวมที่หน้าแข้งหรือว่าหลังเท้ารวมทั้งอาจจะมีเรื่องของความดันโลหิตสูงร่วมด้วยส่วนสีของปัสสาวะค่ะสีของปัสสาวะเนี่ยโดยทั่วไปก็จะเป็นสีเหลืองอ่อนๆนะคะถ้าสีผิดไปจากนี้ก็มีโอกาสที่จะมีการผิดปกติได้อย่างเช่นถ้าสีแดงเนี่ยก็สงสัยว่าอาจจะมีเม็ดเลือดแดงอยู่ในปัสสาวะหรือเปล่าหรือว่าอาจจะเป็นสีของอย่างอื่นได้อีกนะคะเช่นถ้าเกิดเป็นสีของยาหรือว่าสีของอาหารบางอย่างเช่นพวกแครอทเป็นต้นนะคะถ้าเกิดเป็นสีเหลืองค่ะถ้าสีเหลืองจางๆสีเหลืองอ่อนๆก็เป็นสีปกติของปัสสาวะเราทั่วไปแต่ถ้าเกิดเป็นสีเหลืองเข้มหรือเป็นสีส้มค่ะก็อาจจะมีโอกาสที่จะมีโรคต่างๆได้เช่นถ้าเกิดว่ามีสีเหลืองเข้มมากก็บางทีจะเป็นสารเหลืองที่เรียกว่าสารบิลิรูบินคนไข้อาจจะมีปัญหาเรื่องตับหรือว่าถ้าเกิดมีสีส้มค่ะก็อาจจะเป็นจากการทานยาบางอย่างการทานอาหารเช่นแครอทถ้าเป็นสีเขียวค่ะคนไข้บางคนค่ะไปซื้อยาที่เข้าใจว่าเป็นยาล้างไตซึ่งยากลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มของยาขับปัสสาวะรวมกับสารตัวหนึ่งชื่อว่าเมทิลีนบลูซึ่งสารตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินพอสีน้ำเงินมารวมกับสีปัสสาวะสีเหลืองๆค่ะก็จะได้เป็นสีเขียวพอปัสสาวะออกมาคนไข้ก็จะเห็นสีเขียวในปัสสาวะของตัวเองเข้าใจว่าอันนี้ก็คือดีละเป็นยาที่จะช่วยล้างไตได้ซึ่งที่จริงก็คือเป็นความเชื่อที่ผิดนะคะถ้าเกิดเจอสีปัสสาวะตัวเองเป็นสีเขียวก็อาจจะมีความผิดปกติขี้ไตร่วมด้วยค่ะรวมทั้งถ้าเกิดมีปัสสาวะเป็นสีเข้มนะคะสีอาจจะออกสีน้ำตาลเข้มหรือว่าเกือบดำอย่างเงี้ยค่ะมีความเป็นไปได้ที่อาจจะมีโรคเลือดบางอย่างที่ทำให้เม็ดเลือดแดงแตกแล้วก็สีลักษณะของต่อไปก็คือเรื่องกลิ่นค่ะกลิ่นปัสสาวะยังไงก็จะเป็นมีกลิ่นเหม็นอยู่แล้วนะคะก็จะถ้าเกิดกลิ่นของปัสสาวะค่ะเหม็นกว่าโดยปกติทั่วไปก็อาจจะมีโอกาสในการที่จะเป็นโรคติดเชื้อทางเดินปัสสาวะได้นะคะบางทีคนไข้ก็จะมีอาการอื่นร่วมด้วยเช่นอาจจะมีไข้มีหนาวสั่นปวดหลังปวดเอวมีปัสสาวะขัดหรือว่ามีปัสสาวะบ่อยปัสสาวะมากหรือน้อยเกินไปอันนี้หมอแยกเป็น2ประเด็นก็คือถ้าปริมาณนะคะถ้าปริมาณน้อยเกินไปคือน้อยกว่า400ซีซีต่อ24ชั่วโมงหรือถ้ามากคือมากกว่า 3,000 ซีซีต่อ24ชั่วโมงค่ะถ้าเกิดเป็นจำนวนครั้งอะค่ะโดยทั่วไปของการปัสสาวะตอนกลางวันก็จะปัสสาวะสักประมาณ 3-5 ครั้งต่อวันถ้าเป็นตอนกลางคืนก็ไม่ควรเกินสัก 1-2 ครั้งต่อวันนะคะที่หมอเจอบ่อยอะค่ะก็คือคนไข้จะมีปัสสาวะบ่อยนะคะแล้วก็ที่เจอบ่อยก็คือจะไม่ใช่โรคไตนะคะก็จะเป็นจากสาเหตุบางอย่างเช่นคนไข้ดื่มน้ำเยอะเกินไปคนไข้ทานกาแฟหรือโรคที่เจอได้บ่อยๆเรื่อยๆเลยก็คือคนไข้เป็นเบาหวานนั่นเองถ้าไม่แน่ใจว่าช่วงนี้ทำไมปัสสาวะบ่อยหรือปริมาณปัสสาวะเริ่มมากขึ้นก็อาจจะต้องมาตรวจเช็คกันนะคะรวมทั้งอยู่ในกลุ่มอาการปัสสาวะที่ผิดปกติบางอย่างเช่นรู้สึกว่าปัสสาวะยากจำเป็นจะต้องเบ่งปัสสาวะไม่พุ่งอย่างเงี้ยก็อาจจะมีความผิดปกติของต่อมลูกหมากเป็นต้นนะคะถ้าเกิดมีปัสสาวะอยู่ในกลุ่มอาการแบบนี้ค่ะหมอก็คิดว่าควรจะต้องมารับการตรวจนะคะก็คือการตรวจปัสสาวะค่ะโดยขั้นตอนการเตรียมตัวตรวจปัสสาวะก็คือมาโรงพยาบาลนะคะแล้วก็แนะนำตรวจปัสสาวะเป็นตอนเช้าค่ะเข้าห้องน้ำทำกิจวัตรประจำตัวให้เสร็จเรียบร้อยนะคะแล้วก็ทำความสะอาดอวัยวะเพศให้เรียบร้อยอะค่ะทำความสะอาดจากข้างหน้ามาข้างหลังนะคะไม่ให้มีการปนเปื้อนนะคะแล้วก็เวลาปัสสาวะค่ะก็คือปัสสาวะออกช่วงหนึ่งนะคะเก็บปัสสาวะในช่วงที่อยู่กลางๆนะคะแล้วก็ไม่ให้มีเยื่อเมือกปนนะคะเพราะถ้ามีเยื่อเมือกปนเนี่ยอันนี้ก็จะแปลผลไม่ได้การส่งตรวจปัสสาวะก็ควรจะส่งตรวจภายใน 1-3 ชั่วโมงนะคะไม่ใช่ว่าเก็บปัสสาวะค้างคืนมาจากที่บ้านเพื่อจะมาตรวจที่โรงพยาบาลถ้าวันไหนคนไข้คุณผู้หญิงนะคะมีประจำเดือนอยู่ค่ะวันนั้นก็จะไม่สามารถตรวจปัสสาวะได้นะคะเพราะว่าจะแปลผลไม่ได้
การตรวจปัสสาวะถ้าเกิดว่าเราเห็นอยู่แล้วว่ามีสีผิดปกติมีกลิ่นผิดปกติจำนวนครั้งผิดปกติไปอย่างเงี้ยก็จำเป็นจะต้องตรวจในโรงพยาบาลแน่ๆอยู่แล้วแต่ว่าจะมีลักษณะของการที่ปัสสาวะผิดปกติแต่ว่าเราไม่ทราบนะคะเช่นว่าถ้าเกิดว่ามีโปรตีนรั่วน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะบางทีคนไข้ไม่บวมนะคะหรือถ้าเกิดบางทีมีเม็ดเลือดแดงนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยค่ะคนไข้ก็จะเห็นสีลักษณะของปัสสาวะเนี่ยเป็นสีเหลืองปกตินะคะจะไม่ทราบว่ามีเม็ดเลือดแดงอยู่ในปัสสาวะด้วยค่ะดังนั้นการตรวจสุขภาพประจำปีการตรวจสุขภาพการเช็คความดันบ่อยๆก็ยังเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นอันที่2ก็คือพอเวลาคนไข้มีอาการผิดปกติของปัสสาวะค่ะหมอก็คิดว่าถ้าไม่แน่ใจยังไงควรจะต้องได้รับการตรวจยืนยันนะคะไม่ควรจะวันนี้สีปัสสาวะผิดปกติไม่แน่ใจใช่มั้งคงไม่ใช่มั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ละเลยการที่จะไปตรวจที่โรงพยาบาลเพราะอย่างไรก็ตามค่ะถ้าเกิดตรวจเราไม่ใช่ก็อย่างน้อยเราก็ได้เช็คสุขภาพของไตแต่ถ้าเกิดว่าตรวจเราใช่เราจะได้รีบรับการรักษาแต่เนิ่นๆนะคะเพราะว่าโรคบางโรคค่ะมีผลต่อการรักษายิ่งรักษาเร็วก็ยิ่งดีนะคะและสำหรับวันนี้ค่ะหมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะท่านใดที่มีคำถามค่ะสามารถฝากคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้และท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ค่ะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe แล้วก็กระดิ่งข้างๆด้วยนะคะสวัสดีค่ะ